เชื่อว่าในที่นี้เนี่ยมีหลายคนที่เคยได้ยินเคยรู้จักหรือว่าอาจจะเคยลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ Amway มาก่อนไหนใครเคยใช้ยาสีฟันสูตรกลิสเตอร์เพื่อฟันขาวใสบ้างหรือว่าน้ำยาล้างจาน Dish Drop นะครับที่เราต้องมานั่งคอฟเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วก็ผสมเองที่บ้านหรือว่าใครเคยใช้เครื่องฟอกอากาศเครื่องกรองน้ำที่ราคาแพงหูฉีกยอดขายอันดับหนึ่งของ Amway กันบ้างบ้านอิงเองนี่แหละครับฝีมือของมาม่าแท้ๆเลยเหล่านี้เนี่ยเป็นเพียงผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Amway ที่อยู่รอบตัวเราเลยนะครับโดยแบรนด์นี้เนี่ยเขามีที่มาจากประเทศสหรัฐอเมริกาก่อตั้งขึ้นในปี 1959 นะครับนับจนถึงปัจจุบันปี 2024 เนี่ยมีอายุแล้ว65 ปีเลยทีเดียวหากถามว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้แบรนด์ Amway เนี่ยเขายืนระยะในตลาดมาเกินอายุครบรอบแซยิดได้นานขนาดนี้เนี่ยอิงมั่นใจเลยว่า 99.9% ของทุกคนเนี่ยจะต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเพราะว่ารูปแบบการทำธุรกิจหรือว่าการขายของเขารู้หรือไม่ว่า Amway เนี่ยเป็นบริษัทแรกเลยนะครับที่ทำการตลาดแบบธุรกิจหลายชั้นหรือว่า multi level marketing MLM นะครับที่คนไทยเนี่ยรู้จักกันในชื่อธุรกิจขายตรงนี่แหละถูกกฎหมายอย่างเป็นทางการนะครับในพอดแคสต์วันนี้เนี่ยอิงจะพาทุกคนไปย้อนอดีตสำรวจจุดเริ่มต้นของแบรนด์ Amway นะครับความเลวร้ายของโมเดลธุรกิจ MLM ที่ทำให้โดนฟ้องโดยรัฐบาลสหรัฐอเมริกาและข้อพิพาทที่ Amway เนี่ยต้องเจอนะครับก่อนที่เขาจะเอาชนะมาได้อย่างน่ามหัศจรรย์กลายเป็นแบรนด์ MLM อันดับต้นๆของโลกพร้อมให้ทุกคนเนี่ยมาชวนตั้งคำถามด้วยกันนะครับว่าธุรกิจแนวนี้เนี่ยมีจรรยาบรรณมากน้อยแค่ไหนถ้าหากไม่อยากเผลอตัวเผลอใจไปกับคำชักชวนของธุรกิจแนวนี้เนี่ยสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับก่อนจะมาเป็น Amway ได้ทุกวันนี้เนี่ย2ผู้ก่อตั้งนะครับชื่อว่าคุณ Rich DeVos แล้วก็ Jay Van Andel เนี่ยเขาเคยเป็นเพื่อนร่วมทางแชร์รถไปโรงเรียนด้วยกันมาก่อนนะครับโดยที่ Jay เนี่ยเป็นคนขับรถแล้วก็ Rich เนี่ยเป็นผู้โดยสารที่ต้องจ่ายค่าน้ำมันเป็นจำนวนเงิน25 เซนต์ต่อสัปดาห์ซึ่งนอกจากความสนิทสนมในฐานะเพื่อนที่มีภูมิหลังทางครอบครัวคล้ายกันนะครับก็คือการเติบโตมาในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำของอเมริกาหรือว่า Great Depression นะครับทั้งคู่เนี่ยก็ยังมีความสนใจในเรื่องธุรกิจเหมือนกันด้วยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสอนการบินใช่แล้วครับฟังไม่ผิดนะครับโรงเรียนสอนการบินบทสรุปก็คือเละเทะแล้วก็เจ๊งยับเยินเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ไปเปิดธุรกิจร้านอาหารแบบ drive thru นะครับให้ลูกค้าซื้อกลับบ้านไปกินบนรถได้แต่เพราะว่าความไร้ประสบการณ์ในวงการอาหารบวกคู่แข่งในตลาดที่เยอะมากๆในช่วงนั้นเนี่ยทั้งเจแล้วก็ริชก็ต้องพบกับความเจ๊งอีกรอบหนึ่งในปี 1949 เนี่ยริชแล้วก็เจก็เกิดสมองใสรอบที่3นะครับคุณสตีฟ แวนแอนเดลลูกชายของเจเนี่ยก็ออกมาเล่าถึงธุรกิจนี้ผ่านช่อง YouTube Amway Global นะครับว่าพ่อและเพื่อนสนิทเนี่ยได้แนวคิดนี้หลังจากอ่านหนังสือ Caribbean Cruise เขียนโดย Kate and Richard Bertram นะครับทำให้บุกไปซื้อเรือใบขนาด38 ฟุตชื่อว่า Elizabeth มาครอบครองนะครับโดยหวังว่าเรือลำนี้เนี่ยจะพาพวกเขาไปสู่ความสำเร็จในอนาคตทั้งคู่เนี่ยวางแผนจะล่องเรือไปทางทะเลแคริบเบียนนะครับโดยจะหยุดตามเมืองสำคัญต่างๆอย่างเช่นคิวบาปอร์โตริโกเวเนซุเอลานะครับตามแผนก็คือพวกเขาจะนำสินค้าของอเมริกาไปขายบนเกาะเหล่านั้นแล้วก็นำสินค้าพื้นเมืองกลับมาขายที่อเมริกาอีกทีแต่เคราะห์ซ้ำซ้อนกว่าเดิมนะครับไม่กี่สัปดาห์หลังจากอลิซาเบธออกเดินทางเนี่ยน้ำรั่วก็เข้าเรือทั้งนี้เนี่ยเจเคยเล่าถึงการเดินทางดังกล่าวในหนังสือ An Enterprising Life นะครับว่า we made a lot of mistakes but we kept plugging away and every day we learned something new พวกเราทำผิดพลาดมากมายแต่เราก็ยังพยายามต่อไปและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวันแน่นอนว่าเรื่องเล่าสุดเอปิกสุดทรหดสุด impact รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์พวกนี้เนี่ยก็นำไปถูกเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับในงานสัมมนาของ Amway ในอนาคตเปิดโรงเรียนก็เจ๊งเปิดร้านอาหารก็เจ๊งเปิดธุรกิจเรือก็เจ๊งนะครับทำไมชีวิตนี้มันยากลำบากขนาดนี้หลังจากผ่านความล้มเหลวกันมามากมายนะครับในที่สุดเจแล้วก็ริชก็พบหนทางสว่างนะครับเมื่อทั้งคู่ได้รู้จักกับแบรนด์ Nutrilite เป็นบริษัทจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมวิตามินแล้วก็เกลือแร่ก่อตั้งโดย Carl F. Renborg นะครับในปี 1934 และแบรนด์นี้เองที่นำพาให้ทั้งสองคนเนี่ยไปรู้จักกับคำว่าการขายตรงและโมเดลธุรกิจ MLM เป็นครั้งแรกในช่วงแรกๆเนี่ยทั้งเจแล้วก็ริชก็ต้องเข้าไปอบรมเข้าไปสัมมนามากมายนะครับก่อนจะติดอกติดใจกับแนวคิดของ MLM ที่ฉีกกฎการค้าแบบเดิมๆนะครับไม่ต้องมีหน้าร้านตัดวงจรพ่อค้าคนกลางพร้อมกับเคลมที่ว่าคุณเองก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้เช่นกันก็เลยนำไปสู่การก่อตั้งบริษัท J. Reed
Corporation นะครับบริษัทที่เอาชื่อของทั้งสองคนเนี่ยมารวมกันเป็นผู้จัดจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ Nutrilite โดยได้ค่าคอมมิชชั่นจากการชวนคนอื่นมาเป็นตัวแทนแล้วก็ยังได้เงินจากยอดขายของพวกเขาอีกทีทั้งคู่เริ่มต้นในปี 1949 นะครับก่อนจะมีลูกทีมมากถึง 5,000 คนภายในปี 1958 นะครับคุณพระแต่แน่นอนนะครับวันเวลาผ่านไปเนี่ยบริษัท Nutrilite ก็เจอมรสุมหนักเมื่อองค์กรอาหารและยาสหรัฐนะครับหรือว่า FDA ของอเมริกาเนี่ยเข้ามาสอบสวนประเด็นเรื่องโฆษณาสรรพคุณอาหารเสริมเกินจริงอย่างเช่นวิตามินสามารถรักษาโรคบางอย่างได้เกิดการกระทบกับทั้งเสถียรภาพทางการเงินแล้วก็ความเชื่อมั่นของเหล่าตัวแทนด้วยนะครับเมื่อเจและริชเห็นถึงความเสี่ยงนี้นะครับก็เลยตัดสินใจลากกระเป๋าออกจากบ้าน AF เลยนะครับโบกมือลาบริษัทที่เปิดโลกขายตรงและ MLM ให้เขาและไปก่อตั้ง The American Way Association ในปี 1959 ก่อนจะเปลี่ยนเป็น Amway ซึ่งมาจาก American Way ในปี 1964 นะครับแนวคิดของการทำ Amway เนี่ยคล้ายกับการทำ Nutrilite เลยนะครับก็คือมุ่งเน้นไปที่การขายตรงโดยใช้โมเดลธุรกิจแบบ MLM Jay กับ Rich อยากให้บริษัทนี้เป็นพื้นที่ที่ให้คนธรรมดาเนี่ยมีโอกาสเป็นนักธุรกิจตัวจริงเสียงจริงได้เลยแน่นอนว่าก็ได้ชักชวนเพื่อนๆตัวแทนจากบริษัทเดิมมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันอีกครั้งในชื่อใหม่นะครับเก๋ไก๋กว่าเดิมสุดๆเลยนั่นก็คือ Independent Business Owners หรือว่า IBO ในช่วงเริ่มต้นเนี่ย Amway มี IBO ในระบบราวๆ 1,000 คนนะครับจากนั้นในช่วงกลางของยุค 1960 เนี่ย Amway ก็เริ่มขยายฐาน IBO ไปสู่หลักหมื่นทำรายได้ประจำปีได้ถึง 1 ล้านเหรียญสหรัฐเป็นครั้งแรกในปี 1964 และทะลุ 1,000 ล้านเหรียญในปี 1980 นะครับทำให้ในช่วงนั้นเนี่ยบริษัท MLM เกิดขึ้นใหม่เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Shaklee Corporation บริษัทขายอาหารเสริมที่ก่อตั้งในปี 1956 หรือว่า Holiday Magic นะครับบริษัทขายเครื่องสำอางที่ก่อตั้งในปี 1964 คำถามก็คือทำไม Amway ถึงเป็น Rising Star นะครับเป็นดาวดวงใหม่ที่พุ่งแล้วก็เฉิดฉายได้มากกว่าเพื่อนมีคนวิเคราะห์ว่าเป็นเพราะว่า Amway เนี่ยเลือกจะเจาะกลุ่มตลาดของใช้ในบ้านแล้ว LOC เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ชูเรื่องความเป็นมิตรของสิ่งแวดล้อมผู้บริโภคเลยเทใจให้2เท่านะครับบางคนก็บอกว่าเป็นเพราะการแนะนำปากต่อปากอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีนะครับ IBO ไปเสนอสินค้าให้ถึงบ้านใช้แล้วชอบใช้แล้วว้าวก็เลยซื้อต่อหรือสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะเป็นจังหวะนั้นหรือเปล่าที่ชาวอเมริกันโหยหาการมีอิสรภาพทางการเงินและ Amway เนี่ยก็หยิบยื่นโอกาสในการเป็นผู้ประกอบการให้ชี้เส้นทางว่าเป้าหมาย American Dream เนี่ยเป็นจริงได้นะครับหากเราทำงานหนักอย่างตั้งใจหลังจากความสำเร็จในตลาดอเมริกานะครับ Amway ก็เริ่มขยายธุรกิจออกไปทั่วโลกเลยเริ่มต้นจากเพื่อนบ้านอเมริกาเหนืออย่างเช่นแคนาดาในปี 1967 นะครับตามมาด้วยออสเตรเลียในปี 1971 มาเอเชียครั้งแรกที่ไต้หวันในปี 1972 นะครับแล้วก็แน่นอนว่าชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างประเทศไทยก็ได้รับเกียรตินั้นเช่นกันเว็บไซต์ของ Amway Thailand เนี่ยบอกว่าบริษัทก่อตั้งในประเทศไทยในปี 1987 ด้วยเนื้อที่เพียง 700 ตารางเมตรมีพนักงานแค่ 10 คนนะครับกับผลิตภัณฑ์แรกเริ่มเพียง 7 ชนิดแต่สามารถทำยอดขายได้ 61 ล้านบาทภายในปีแรกเลยมาถึงจุดนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมีคำถามแล้วนะครับว่า business model ของ MLM เนี่ยมันทำงานกันยังไงพอพูดคำว่า MLM มาประมาณ 3 ล้านรอบแล้วนะครับขออธิบายก่อนละกันว่าสิ่งนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่แม้จะมีการถกเถียงกันเยอะว่าเริ่มจากบริษัทไหนก่อนนะครับแต่ว่าเป็นที่ยอมรับในวงกว้างละกันว่า Nutrilite นี่แหละคือผู้บุกเบิกนะครับแปลว่า Rich กับ Jay เนี่ยได้ไปร่ำเรียนกับท่านปรมาจารย์โดยตรงเลยสินะโดยปกติแล้วเนี่ยบริษัทต่างๆจะทำการขายสินค้าไปให้กับร้านค้าที่มีหน้าร้านหรือว่าส่งให้ผู้บริโภคโดยตรงเลยนะครับแต่ว่า MLM เนี่ยจะเป็นการขายของให้ตัวแทนจากนั้นตัวแทนก็ไปขายของให้ผู้บริโภคอีกทีพูดง่ายๆว่าลูกค้าอย่างเราๆเนี่ยไม่สามารถซื้อสินค้ากับทางแบรนด์โดยตรงได้ง่ายๆนะครับทั้งหมดเนี่ยต้องทำผ่านตัวแทนเท่านั้นรายได้ของเหล่าตัวแทนส่วนมากจะมาจากค่าคอมมิชชั่นที่ได้จากการเชิญชวนมนุษย์มนามากมายมาเป็นลูกทีมนะครับหรือว่าที่รู้จักกันในชื่อ downline เพราะยิ่งมี downline เยอะเนี่ยก็จะยิ่งได้ส่วนแบ่งรายได้มากขึ้นแรงจูงใจของ downline ก็เลยไม่ใช่แค่การขายของอย่างเดียวแต่มันคือการหาลูกทีมมาเพิ่มเพื่อเพิ่มช่องทางการหารายได้ของตัวเองด้วย MLM ก็เลยมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดนะครับออกแบบมาเพื่อรองรับการหาตัวแทนเข้าระบบแบบนับอนันต์ซึ่งระบบนี้เนี่ยมันเป็นที่มาของคำว่า passive income นะครับหรือว่ารายได้ที่ได้จากการนั่งอยู่เฉยๆนั่นแหละเป็นคำโฆษณาที่มักจะใช้ชักชวนให้คนเข้ามาในองค์กร MLM นะครับเพราะว่าหากทำไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยจุดที่เรามีดาวน์ไลน์มหาศาลมากพอเนี่ยก็ไม่ต้องทำงานอีกต่อไปนะครับเพราะว่าเรามีรายได้ส่วนแบ่งจากน้ำพักน้ำแรงของลูกทีมคนอื่นๆในพีระมิด
แต่จุดนั้นเนี่ยมันมีอยู่จริงไหมและจะสักกี่คนในองค์กรที่จะไปถึงจุดนั้นได้จริงๆมีงานวิจัยจากสำนักงานคณะกรรมการการค้าแห่งสหรัฐอเมริกาหรือว่า FTC นะครับขอกระซิบว่าให้จำชื่อนี้ไว้ดีๆนะครับมีต่ออีกเพียบเลย FTC เนี่ยเขานำเอารายได้ของบริษัท MLM 350 แห่งมาคำนวณดูเขาพบว่า 99.6% ของตัวแทนที่อยู่ในบริษัท MLM นั้นขาดทุนย่อยยับนะครับทาง FTC เนี่ยเขาก็คำนวณให้แบบสนุกๆให้เห็นภาพด้วยนะครับว่าถ้าเราเอาเงินที่จะไปสต็อกของ MLM พวกนี้มาลองเสี่ยงดวงที่ลาสเวกัสนะครับเล่นการพนันเนี่ยอาจจะมีโชคดีมากกว่าด้วยซ้ำโอกาสขาดทุนจากการเล่นพนันเนี่ยอยู่ที่ 97.1% แต่โอกาสขาดทุนจากการอยู่ในองค์กร MLM เนี่ยอยู่ที่ 99.6% เลยจริงๆตอน Amway เปิดตัวแรกๆเนี่ยก็มีข้อคอรหามากมายเช่นกันนะครับว่านี่มันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่หรอแล้วทำไมแชร์ลูกโซ่ถึงผิดกฎหมายแต่ Amway ถึงไม่ผิดกฎหมายแต่กลับเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกจ้างพรีเซนเตอร์ดาราฮอลลีวูดหน้าหนึ่งมากมายมาได้คดีของ Amway อันนี้เนี่ยโด่งดังมากๆเลยนะครับจนกลายเป็น landmark case ที่พลิกชะตาธุรกิจ MLM ให้ถูกกฎหมายในอเมริกาและทั่วโลกได้จนถึงทุกวันนี้ในปี 1975 เนี่ย FTC ก็เดินเกมตามแผนนะครับฟ้องร้อง Amway จากการละเมิดมาตรา 5 ของกฎหมายแข่งขันทางการค้าของอเมริกาหรือว่า Federal Trade Commission Act จำนวน 5 ครั้งข้อหาแรกนะครับคือ resale price maintenance Amway มีส่วนในการจำกัดราคาขายของตัวแทนแปลเป็นภาษาคนก็คือ Amway เนี่ยตั้งราคาขายไว้แล้วตัวแทนต้องขายราคานั้นเท่านั้นถือเป็นการจำกัดอิสระในการขาย 2. Customer allocation and supply restrictions นะครับ Amway มีส่วนในการจำกัดการแข่งขันระหว่างตัวแทนด้วยการกำหนดลูกค้าให้เลยแปลว่าตัวแทนจะไม่สามารถขายแข่งกับลูกค้าคนเดียวกันได้และยังจำกัดช่องทางการซื้อของตัวเองให้ซื้อผ่านแบรนด์เท่านั้น 3. Advertising restrictions Amway มีส่วนในการจำกัดการโฆษณาของเหล่าตัวแทนทำให้ไม่สามารถทำการตลาดได้ 4. Income misrepresentation Amway บิดเบือนข้อเท็จจริงเรื่องค่าตอบแทนทำให้ผู้เข้าร่วมคิดว่าตนเองเนี่ยมีสิทธิ์สร้างรายได้มหาศาลจากการชักชวนผู้อื่นเข้าร่วมทีมเพียงอย่างเดียวทั้งที่ความจริงเนี่ยอาจจะไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นและ 5. Profitability and business expense misrepresentation Amway บิดเบือนข้อเท็จจริงเรื่องความท้าทายในการเป็นตัวแทนทำให้ทุกอย่างดูเหมือนง่ายตกคนเข้ามาเรื่อยๆและสุดท้ายคนทำไม่ไหวก็ต้องลาออกไปทำให้มี turnover rate สูงซึ่ง FTC เนี่ยเขาก็ list มาเป็นข้อแบบละเอียดเลยนะครับว่า Amway ทำผิดอะไรบ้างต้องบอกเลยว่ายาวมากๆนะครับถ้าใครอยากอ่านเนี่ยเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะครับการพิจารณาคดีเนี่ยเริ่มต้นขึ้นในปี 1977 นะครับโดยทนายของฝ่าย Amway เนี่ยมีทั้งหมด 4 คน3 ใน 4 เนี่ยมาจาก Hogan and Hartson นะครับเป็นสำนักงานกฎหมายชื่อดังเลยซึ่งพวกเขาเนี่ยออกมาโต้แย้งทุกประเด็นที่โดนกล่าวหาอิงสรุปมาให้ดังนี้แบบคร่าวๆนะครับในข้อที่1เนี่ย Amway เขาแย้งว่าที่เสนอราคากลางไปเนี่ยไม่ใช่เพื่อจำกัดอิสระแต่เพื่อให้เกิดความยุติธรรมในหมู่ตัวแทนนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าจริงๆอันเนี้ยไม่ใช่กฎตายตัวแต่เป็นเพียงคำแนะนำเท่านั้นข้อที่2 Amway อ้างว่าที่จัดสรรลูกค้าให้เลยเนี่ยเพื่อให้ตัวแทนสามารถเสนอขายสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและจะได้ไม่เกิดดราม่าระหว่างตัวแทนกันเองนะครับซึ่งก็เป็นประโยชน์กับทั้งตัวแทนแล้วก็ลูกค้าข้อที่3 Amway ยืนยันว่าคำโฆษณาต่างๆที่แบรนด์คิดมานั้นเนี่ยเหมาะสมแล้วนะครับอีกทั้งยังเป็นการปกป้องบริษัทไปในตัวเพื่อไม่ให้ตัวแทนเนี่ยกล่าวอ้างสรรพคุณเกินจริงข้อที่4นะครับ Amway แย้งว่าไม่เคยมีการรับประกันรายได้มหาศาลจากการชวนคนอื่นๆความสำเร็จเป็นเรื่องปัจเจกบุคคลพร้อมยืนยันว่าโมเดลธุรกิจนี้ไม่ใช่การรับประกันรายได้แต่เป็นการเปิดโอกาสให้คนทั่วไปเนี่ยเป็นผู้ประกอบการได้และข้อที่5นะครับ Amway ยืนยันว่าเขาได้ให้ข้อมูลกับผู้สมัครทุกคนอย่างตรงไปตรงมาแล้วทุกคนได้รับทราบถึงค่าใช้จ่ายและความเสี่ยงในการเข้าร่วมเป็นตัวแทน แล้วเขาก็ยังมีไพ่ตายด้วยนะครับเป็นกฎของบริษัท3อย่างแรกก็คือ 70% rule นะครับกฎที่สร้างขึ้นมาเพื่อบังคับให้ตัวแทนเนี่ยต้องขายของในคลังตัวเองให้ได้ถึง 70% ก่อนถึงจะซื้อของเพิ่มได้นะครับป้องกันไม่ให้เกิดการซื้อไปตุนนะครับแล้วก็นำสู่การขายไม่ออกข้อที่2คือ buyback rule นะครับในกรณีที่ตัวแทนเนี่ยซื้อไปแล้วขายไม่ได้สามารถขายกลับไปให้บริษัทได้ด้วยและข้อสุดท้ายนะครับ the 10 customer rule บังคับให้ตัวแทนขายของให้ลูกค้าอย่างน้อยคนละ10 รายต่อเดือนในปี 1979 ผลการตัดสินก็ออกมานะครับว่า Amway รอดตัวจากข้อหาทั้งหมด
อึ้งสุดๆนะครับทาง FTC เขายอมรับว่าถึงแม้โมเดลธุรกิจบางประการของ Amway จะดูคล้ายกับแชร์ลูกโซ่แต่สุดท้าย Amway ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่พอบริษัท MLM ต่างๆเห็นความสำเร็จของเคสนี้เนี่ยก็ยิ้มแฉ่งเลยนะครับรีบตักตวงเอาเคล็ดลับเอาตัวรอดแบบพวกนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้กันหมดเลยเว็บไซต์อย่าง MLM Legal นะครับยังต้องประกาศให้เกียรติคุณทนายไว้เลยว่าหาก Amway พ่ายแพ้หลังปี 1979 ไปเนี่ยคงไม่มีประวัติศาสตร์ของบริษัท MLM อยู่บนโลกนี้แล้วสิ่งสำคัญคือทำให้ FTC เนี่ยต้องไปโฟกัสกับเรื่องการปฏิบัติที่เป็นเท็จอย่างเช่นการแสดงรายได้หรือว่าการเคลมทางการแพทย์มากกว่าการไปโฟกัสเรื่องโครงสร้างของ MLM แล้วนะครับบอกเลยว่าอุตสาหกรรมนี้เนี่ยเป็นหนี้บุญคุณจริงๆนะครับคุณ Amway ถ้าอย่างนั้นเนี่ย Amway กับประเทศไทยเองเนี่ยเป็นยังไงล่ะมันทำลายชีวิตคนจริงไหมสินค้าส่วนใหญ่ของ Amway เนี่ยจะแบ่งเป็นหมวดสุขภาพซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นวิตามินอาหารเสริม Nutrilite นะครับใช่แล้วฟังไม่ผิดนะครับ Amway เนี่ยมีการไปซื้อบริษัท Nutrilite ด้วยนะครับนอกจากนี้เขาก็จะมีหมวดความงามนะครับที่ครอบคลุมตั้งแต่ผมจรดเท้าเลยแล้วก็ยังมีหมวดของใช้ในบ้านต่างๆนะครับอย่างเช่นเครื่องฟอกอากาศเครื่องกรองน้ำยาสีฟันน้ำยาล้างจานต่างๆนะครับความน่าสนใจเนี่ยคือ Amway แบ่งการสมัครออกเป็น2รูปแบบนะครับอันนี้เนี่ยอ้างอิงจากประเทศไทยเป็นหลักละกันอย่างแรกคือสมัครสมาชิก Amway นะครับเป็น Amway Member ต้องเสียค่าสมัคร100 บาทสามารถซื้อสินค้าในเครือ Amway ได้ในราคาสมาชิกพร้อมสะสมแต้มสารพัดเลยนะครับอย่างที่2ก็คือการสมัครเป็นนักธุรกิจ Amway หรือว่า Amway Business Owner นะครับ ABO อันนี้เนี่ยเสียค่าสมัคร900 บาทนะครับสามารถซื้อสินค้าในเครือ Amway ได้ในราคาสมาชิกและนำสินค้านั้นไปขายต่อให้คนที่ไม่เป็นสมาชิกจากนั้นถ้าเกิดสามารถชวนใครเข้ามาเป็นดาวน์ไลน์ได้เนี่ยก็ให้เขามาสมัครแล้วแจ้งเลข ABO ของเราได้เลยนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยก็สามารถสร้างระบบเครือข่ายของตัวเองได้แล้วเหตุผลที่ต้องเก็บเงินค่าสมัครเนี่ยเพราะว่า Amway เขาบอกว่าจะได้จัดสต็อกสินค้าให้ทำข้อมูล Database ทำ R&D ผลิตภัณฑ์ให้ทุกอย่างนะครับพร้อมกับแถม Know how สอนวิธีการขายให้ด้วยนะครับวิธีการชักชวนของ ABO ก็มีหลากหลายแบบเลยนะครับไม่ว่าจะทักหาเพื่อนคนรอบตัวคนในครอบครัวคนสนิทคนไม่สนิทหรือบางทีคนไม่รู้จักเลยก็ยังทักนะครับกลุ่มเป้าหมายหลักของ Amway คือกลุ่มคนที่ต้องการความมั่นคงในรายได้หรือมีความฝันเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับซึ่งสมัยนี้เนี่ยใครๆก็อยากเป็นกันทั้งนั้นหนึ่งในจำนวนไม่น้อยเลยที่มาทำ Amway ก็คือกลุ่มเด็กนักเรียนนักศึกษานะครับมีรีวิวจากโลกโซเชียลมีเดียอยู่บ่อยๆเลยว่ามักโดนเพื่อนที่ห่างหายกันไปนานมากๆทักมาสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างหรือว่าสิ่งที่เรามักจะเห็นบ่อยๆก็คือนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมักจะเดินหาคนมาช่วยทำแบบสอบถามก่อนที่จะชวนเราไปฟังสัมมนาในกระทู้พันทิปของคุณสมาชิกหมายเลข2579822นะครับมีการรีวิวบรรยากาศสัมมนาของ Amway ไว้ค่อนข้างละเอียดมากๆแม้จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ10 ปีแล้วนะครับแต่ว่าอิงเชื่อเลยว่าปัจจุบันนี้เขาก็คงไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนักโดยเนื้อหาหลักๆในงานสัมมนาเนี่ยก็จะเป็นการชวนวิทยากรมาแบ่งปันความสำเร็จเล่าว่าตอนแรกเนี่ยโดนแอนตี้สารพัดแต่ว่าพอทำสำเร็จแล้วก็เป็นที่ยอมรับของทุกคนมีการพูดแบบบูสต์นะครับทำให้ตัวแทนเนี่ยมีแรงทำยอดบรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความคลึกครื้นเหมือนความสำเร็จเนี่ยลอยอยู่ตรงหน้าเราแค่เอื้อมไปคว้ามันไว้เท่านั้นเองสิ่งสำคัญคือการพยายามทำให้ตัวแทนเนี่ยทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเองให้ได้เพราะเขาจะใช้คำพูดประมาณว่าถ้าเราใช้แล้วดีเนี่ยเราก็แค่บอกต่อสิ่งดีๆให้คนที่เรารักเท่านั้นเองการพูดแบบนี้เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เราเนี่ยซื้อของที่ไม่จำเป็นมามากมายเพราะหวังว่าสักวันหนึ่งมันจะคืนทุนให้เราลองคำนวณดูขำๆนะครับว่าแค่จะเป็นตัวแทน Amway เนี่ยเราต้องเสียเงินอย่างน้อยเท่าไหร่ค่าสมัคร900 บาทนะครับค่าซื้อสินค้ามาทดลองใช้ถ้าดูแบบขายง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับอย่างยาสีฟันเนี่ยก็อาจจะ259 บาทน้ำยาล้างจาน277 บาทโรลออน280 บาทนะครับน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์ LOC 205 บาทแต่ถ้าเป็นตัวแพงหน่อยอย่าง Nutrilite All Plant Protein นะครับก็เพิ่มไป 2,300 บาทเลยทั้งหมดทั้งมวลรวม 4,221 บาทนะครับยังไม่รวมค่าฝึกอบรมในเว็บไซต์เนี่ยระบุว่าเริ่มต้นที่200 บาทนะครับแล้วก็งานอีเวนต์เนี่ย250 บาทแต่จากเรื่องเล่าของหลายๆคนที่ฟังมาเนี่ยอาจจะขึ้นไปหลักหลายพันเลยแล้วก็ต้องไปหลายครั้งด้วยนะครับด้วยความที่ Amway เขาถูกกฎหมายแล้วนะครับเขาจึงถูกบังคับให้เปิดเผยตัวเลขรายได้แบบละเอียดมากๆนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเหล่าตัวแทนทำเงินได้มหาศาลมากแค่ไหนนะครับอันนี้ยกตัวอย่างมาจากเว็บไซต์ของ Amway USA ก่อนละกันนะครับของไทยเนี่ยเขายังไม่เปิดเผยรายได้ก่อนหักค่าใช้จ่ายของท็อป 10% ของ IBO นะครับทำได้ 14,600 US ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 480,000 บาท
ทนะครับโดยค่ามีเดียนเนี่ยอยู่ที่ 4,900 กว่าเหรียญหรือว่าประมาณ 160,000 บาทนะครับส่วนท็อป 50% เนี่ยทำได้ประมาณ 110,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ค่ามีเดียนเนี่ยอยู่ที่แค่ 21,000 บาททุกคนครับอันนี้คือท็อป 50% ขององค์กรแล้วนะครับทำได้ 21,000 กว่าบาทต่อปีและเป็นค่าครองชีพอเมริกาด้วยนะครับเทียร์ท็อป 4 ของบริษัททำรายได้เท่าไหร่มาดูกันนะครับบอกเลยว่าเทเบิลอันนี้น่าตกใจยิ่งขึ้นไปอีกเทียร์ซิลเวอร์เนี่ยต้องใช้เวลาในการไต่เต้าถึงระดับนี้ประมาณ 2-11 ปีนะครับมีคนทำรายได้ราว 0.26% ขององค์กรและทำรายได้ประมาณ 10,000 เหรียญหรือว่าประมาณ 320,000 บาททั้งปีนั้นระดับ Gold มีคนอยู่ในองค์กรประมาณ 0.16% นะครับทำรายได้ 16,000 US dollars หรือว่า 530,000 กว่าบาทระดับ Platinum มีคนในองค์กรแค่ 0.22% นะครับทำรายได้ 19,000 US dollars หรือว่า 600,000 กว่าบาทและระดับ Founders Platinum ระดับสูงสุดนะครับใช้เวลาไต่เต้า 4-14 ปีมีคนราว 0.66% ในองค์กรนะครับแล้วก็ทำรายได้ประมาณ 40,000 กว่าเหรียญหรือว่า 1,300,000 บาทถ้าลองบวกกันดูแล้วเนี่ยระดับท็อป 4 ขององค์กรนะครับรวมกันแล้วได้แค่ 1.3% ของคนทั้งหมดในองค์กรคิดง่ายๆว่ามีแค่เพียง 1% ที่ทำรายได้จากการเป็นตัวแทนขาย Amway อีก 99% ของคนที่เหลือในองค์กรเนี่ยก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าเขาจะได้เงินปีละสักเท่าไหร่เป็นตัวเลขที่อิงคิดว่าสอดคล้องกับตัวเลขจากงานวิจัยของ FTC ที่ได้กล่าวไปเมื่อต้นคลิปเลยนะครับบริษัท MLM เนี่ยจะชอบเคลมว่าการทำธุรกิจส่วนตัวก็มีความเสี่ยงทั้งนั้นมีเงินลงทุนทั้งนั้นนะครับแต่ว่าถ้าดูจากตัวเลขพวกนี้แล้วเนี่ยอิงสรุปได้เลยนะครับว่าการลงทุนธุรกิจส่วนตัวจริงๆเนี่ยมีความเสี่ยงน้อยกว่านี้นะครับเหตุผลที่สังคมเราไม่ค่อยได้เห็นคนที่ล้มเหลวในระบบ MLM แบบนี้ออกมาแชร์ประสบการณ์กันเนี่ยเป็นเพราะหลายสาเหตุด้วยนะครับหนึ่งเลยคือความเชื่อที่ว่าความล้มเหลวเนี่ยมันเป็นความผิดของเราเองเราพยายามไม่มากพอเรายอมไปเทรนไปเข้าคอร์สไปฝึกอบรมไม่มากพอนะครับคนกลุ่มนี้ยังเชื่ออยู่ว่าความล้มเหลวไม่ได้เกิดจากระบบแต่เกิดเพราะตัวเองแต่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยเห็นอดีตตัวแทนตัวเป็นๆในไทยมาเล่ากันมากนักนะครับแต่ว่าในเมืองนอกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถลองเสิร์ช YouTube กันได้เลยมีคนออกมาแชร์ประสบการณ์มากมายนะครับช่วงนี้เนี่ย Amway ก็พยายามปรับกระแสนะครับอัดแอปกับตลาดยุคใหม่มากขึ้นโดยมีรูปแบบ Amway Creator ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวดีๆของการทำ Amway พร้อมกับชักชวนคุณมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแห่งความสำเร็จนี้ไปด้วยกันเรียกได้ว่าไม่ต้องเดินสยามไม่ต้องมีเพื่อนสนิทหรือไม่สนิทมาทักแล้วนะครับก็สามารถถูกเกลี้ยกล่อมมาเป็นดาวน์ไลน์ Amway ได้เช่นกันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะต้องระวังนะครับแล้วก็เสพสื่ออย่างมีวิจารณญาณด้วยนะครับปัจจุบันมีเหล่านักธุรกิจ Amway ในประเทศไทยกว่า 330,000 รหัสนะครับแล้วก็มียอดขายจากทุกกลุ่มสินค้าเลยอยู่ที่ 17,800 ล้านบาทถือเป็นแบรนด์ขายตรงอันดับ1ในไทยและในโลกส่วนน่าสนใจมากเลยนะครับในระดับโลกเนี่ยยกตำแหน่งให้อเมริกาเขาไปอันดับ1เนาะแต่ว่าพี่ไทยเนี่ยมาไม่น้อยหน้าเลยนะครับคว้าอันดับ5มาได้ในเวทีโลกเลยท้ายที่สุดนี้โดยทางผู้บริหารเนี่ยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขามีเป้าหมายจะทำให้ได้ 30,000 ล้านบาทภายในปี 2029 นะครับบริษัท MLM อย่าง Amway หรือว่าแม้แต่ Giftgreen เนี่ยอิงว่าที่ยังอยู่ได้ทุกวันนี้เนี่ยเพราะคนยังมองว่าบริษัทขายสินค้าที่ขายได้จริงมีคนในองค์กรที่ทำเงินได้จริงนะครับแต่ที่อยากฝากไว้วันนี้ก็คือในไทยเนี่ยก็มีบริษัทในรูปแบบนี้ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับอย่างที่เราก็เห็นกันในกระแสข่าวช่วงนี้และอิงเชื่อว่ามันจะไม่เป็นครั้งสุดท้ายแน่นอนที่เราจะได้ยินเรื่องราวของผู้เสียหายแบบนี้อีกอย่าง Amway เองเนี่ยอิงก็ยอมรับว่าเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้คนจริงๆแต่ตัวเลขก็บอกเราได้ว่าคนส่วนมากก็จะตกเป็นแค่หนึ่งในกลไกหมุนเวียนของบริษัทที่ไม่ได้ดื่มด่ำกับความสำเร็จหรือว่าความหอมหวานของระดับแม่ทีมท็อปสุดท้ายเนี่ยอิงอยากฝากไว้ว่าเงินทองมันไม่ได้เข้าใครออกใครนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะครับและนี่คือพอดแคสต์เบื้องลึกเบื้องหลัง EP แรกนะครับเพื่อนๆทุกคนคิดยังไงกันบ้างใครเคยมีประสบการณ์กับแบรนด์ Amway หรือว่าแบรนด์ขายตรงแบรนด์ MLM อื่นๆไหมก็มาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับเชื่อเลยว่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับกันและกันถ้าชอบพอดแคสต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้พวกเราแล้วก็ให้ YouTube ดูด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับ